สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะวันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันค่ะโดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการวิทยุสมัครเล่นหรืออาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการสื่อสารในพื้นที่ที่เข้าถึงยากๆนะคะคือการติดต่อสื่อสารที่ไว้ใจได้ในพื้นที่ที่มีความท้าทายทางภูมิศาสตร์อย่างบ้านเราเนี่ยมีทั้งภูเขาสูงหุบเขาลึกนี่เป็นเรื่องยากจริงๆนะคะยิ่งในยามฉุกเฉินที่ระบบสื่อสารปกติอย่างโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตเกิดล่มไปขึ้นมาเนี่ยระบบที่เราอาจจะคุ้นเคยอย่างวิทยุที่ส่งสัญญาณแบบเส้นสายตาตรงหรือ Line of Sight หรือ LOS หรือแม้แต่แบบที่เคลื่อนวิ่งไปตามพื้นดินที่เรียกว่า ground wave พอเจอพื้นที่ธุรกันดารมากๆเข้าไปอะระยะทำงานมันก็อาจจะเหลือแค่10ถึง35กิโลเมตรเองค่ะใช่ครับซึ่งระยะแค่นั้นอาจจะไม่เพียงพอในหลายๆสถานการณ์เลยครับใช่เลยค่ะแต่ว่าก็มีเทคนิคอันหนึ่งนะคะเป็นเทคนิคการสื่อสารด้วยคลื่นความถี่สูงหรือที่เราเรียกว่า HF นี่แหละค่ะที่ถูกพัฒนามาเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเลยเขาเรียกว่า NVIS ค่ะ NVIS ย่อมาจาก Near Vertical Incident Sky Wave ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพนะคะมันก็คล้ายๆกับสะพานสื่อสารข้ามภูเขาเลยค่ะที่ช่วยให้เราติดต่อกันได้แม้จะมีอะไรใหญ่ๆขวออยู่ถูกต้องครับเชื่ออาจจะฟังดูเทคนิคหน่อยแต่หลักการมันน่าสนใจมากวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับทั้งเรื่องหลักการทำงานประโยชน์ของมันโดยเฉพาะกับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นไทยเราทั้ง HS และก็ E2 นะครับโดยเฉพาะในภารกิจสำคัญอย่างการสื่อสารในภาวะฉุกเฉินหรือ EMCOM ที่เราเรียกกันติดปากรวมถึงความท้าทายที่เราต้องเจอเวลาใช้งานในเขตร้อนแบบบ้านเราแล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดเพื่อให้ใช้ NVIS ได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆครับโหฟังดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วหลักการของ NVIS จริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะแล้วทำไมนักวิทยุสมัครเล่นบ้านเราถึงน่าจะหันมาให้ความสำคัญกับเทคนิคนี้กันค่ะเรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยไหมคะว่า NVIS เนี่ยมันทำงานยังไงได้เลยครับ คือ NVIS เนี่ยมันทำงานโดยการส่งสัญญาณวิทยุ HF หรือคลื่นสั้นที่เราใช้กันนี่แหละครับ แต่แทนที่เราจะพยายามส่งให้มันไปไกลๆขนานกับพื้นโลก เรากลับชี้สายอากาศหรือเน้นการแพร่กระจายคลื่นขึ้นไปบนท้องฟ้าในมุมที่สูงมากๆ เกือบจะตั้งฉากกับพื้นโลกเลยครับ คือมุมยิงตั้งแต่ 75 องศาขึ้นไป 75องศาเลยเหรอคะสูงมากเลยนะนั่นใช่ครับสูงมากสัญญาณก็จะเดินทางขึ้นไปแล้วก็ไปสะท้อนกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์โดยเฉพาะชั้น F ที่อยู่สูงๆนะครับแล้วมันก็จะสะท้อนกลับลงมาครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกลมรอบๆสถานีส่งของเราตั้งแต่จุดที่เราส่งออกไปเลยจนถึงรัศมีประมาณเกือบ500กิโลเมตรได้ครับอ๋อคือส่งขึ้นไปตรงๆแล้วก็ตกลงมาครอบคลุมพื้นที่รอบๆตัวเราประมาณนั้นเลยครับจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือมันต่างจากวิธีที่เราคุ้นเคยในการติดต่อระยะไกลหรือ DX เวลาเล่น DX เนี่ยเราพยายามใช้มุมส่งต่ำๆเพื่อให้คลื่นมันกระโดดหรือสกิปไปได้ไกลๆข้ามทวีปอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะพยายามกดมุมให้ต่ำที่สุด แต่ NVIS ที่เราส่งมุมสูงปรี๊ดแบบเนี้ยมันกลับแก้ปัญหาสำคัญได้คือการกำจัดไอ้เจ้า skip zone หรือเขตอับสัญญาณskip zone คือพื้นที่ที่อยู่ไกลเกินกว่าสัญญาณภาคพื้นดินหรือ ground wave จะไปถึงแต่ก็ยังใกล้เกินไปที่สัญญาณ sky wave ที่สะท้อนด้วยมุมต่ำแบบ DX จะตกลงมาถึงนะครับอ๋อคือมันมีช่องว่างอยู่ที่ทั้ง ground wave ไปไม่ถึงแล้ว sky wave มุมต่ำก็ข้ามไปเลย ถูกต้องครับ NVIS มันมาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้พอดีทำให้เราสามารถสื่อสารได้ต่อเนื่องในระดับภูมิภาคไม่ว่าเป้าหมายจะอยู่ใกล้ๆหรือไกลออกไปหน่อยในรัศมีการทำงานไม่เกิดไอ้ช่องว่างตรงนั้นนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ NVIS มีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ภูมิประเทศซับซ้อนนึกภาพตามเลยค่ะสมมติว่าเราต้องการติดต่อสื่อสารอย่างที่ยกตัวอย่างไปตอนแรกระหว่างจังหวัดแพร่กับจังหวัดน่านซึ่งเรารู้กันดีว่ามีเทือกเขาสูงๆขวางอยู่ถ้าใช้การสื่อสารแบบปกติอย่างวิทยุ VHF UHF ที่เป็น Line of Sight สัญญาณคงถูกภูเขาบางไปหมดเลยใช่ครับติดต่อไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีสถานีทวนสัญญาณบนยอดเขาสูงแต่ถ้าเราใช้ NVIS สัญญาณวิทยุ HF จะถูกส่งขึ้นฟ้าเหมือนยิงข้ามภูเขาไปเลยแล้วสะท้อนจากชั้นบรรยากาศลงมายังพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดน่านได้ทำให้ติดต่อกันได้แม้จะมีอุปสรรคทางภูมิศาสตร์ใหญ่ๆขวางอยู่ๆภาพชัดเจนมากครับนั่นคือประโยชน์หลักของมันเลยทีนี้พอเข้าใจหลักการแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมเทคนิค NVIS ถึงน่าจะมีความสำคัญเป็นพิเศษกับประเทศไทยล่ะคะ
ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยครับ เพราะสภาพภูมิประเทศบ้านเรานี่แหละครับ มีความหลากหลายสูงมาก เต็มไปด้วยภูเขาสูงป่าทึบ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศแบบนี้ เป็นอุปสรรคโดยตรงเลยกับการสื่อสารแบบที่ต้องอาศัยแนวสายตาหรือ LOS รวมถึงสัญญาณภาคพื้นดินหรือ ground wave ด้วยนะครับ ที่พอวิ่งไปเจอพื้นที่เป็นหินเป็นภูเขากำลังส่งมันจะถูกลดทอนลงไปเร็วมากๆ นั่นหมายความว่า NVIS เข้ามาตอบโจทย์ตรงจุดนี้ได้ดีเป็นพิเศษในบ้านเรา ใช่เลยครับ เพราะสัญญาณ NVIS มันเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศเป็นหลัก มันอาศัยการสะท้อนจากฝา มันจึงสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางในแนวนอนได้แทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าไม้ หรือแม้แต่ตึกรามบ้านช่องในแอ่งหุบเขา สัญญาณ NVIS มันไม่สนใจเท่าไหร่ครับ เพราะมันมาจากข้างบน ถ้าเทียบกับระบบสื่อสาร VHU-HF ที่เรานิยมใช้กัน ซึ่งส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาสถานีทวนสัญญาณหรือ repeater ที่มักจะติดตั้งไว้ตามยอดเขาสูง ครับ ซึ่งรีพีเตอร์เหล่านี้ในสถานการณ์ภัยพิบัติจริงๆ อาจจะเสียหายหรือไม่มีไฟฟ้าใช้ทำให้ระบบล่มไปได้ง่ายๆ ๆ จริงด้วยค่ะ การใช้ NVIS จึงเป็นการสร้างเครือข่ายสื่อสารระดับจังหวัดหรือภูมิภาคได้ โดยที่เราพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานที่ติดตั้งถาวรน้อยกว่ามาก มีความยืดหยุ่น แล้วก็น่าจะเชื่อถือได้มากกว่าในยามวิกฤตที่เราต้องการมันจริงๆครับ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปได้ว่าประโยชน์หลักๆ ของ NVIS สำหรับเพื่อนๆ นักวิทยุสมัครเล่นไทยก็คือ การเป็นเครื่องมือสื่อสารสำรองที่ทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะในภารกิจการสื่อสารฉุกเฉินหรือ MCOM ในระดับภูมิภาคที่จะช่วยให้การประสานงานช่วยเหลือต่างๆ เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง แม้ระบบปกติจะล่มไปแล้ว ถูกต้องครับ นั่นคือเป้าหมายหลักเลย เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่อาจจะลงลึกด้านเทคนิคขึ้นอีกนิดนะคะ คือเรื่องของการวางแผนใช้งานทั้งเรื่องความถี่และช่วงเวลา ซึ่งฟังดูแล้วน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยต่อความสำเร็จในการใช้ NVIS ใช่ครับสำคัญมากๆเลย เรื่องความถี่นี่เป็นหัวใจเลยก็ว่าได้ หลักการสำคัญคือ เราต้องเลือกความถี่ใช้งานให้ต่ำกว่าค่าความถี่วิกฤต หรือ critical frequency ที่เรียกย่อๆว่า FOF2 ของชั้น F ในขณะนั้นๆครับ FOF2 นี่คืออะไรนะคะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมคะ FOF2 คือค่าความถี่สูงสุด ที่เมื่อเรายิงสัญญาณขึ้นไปตรงๆ แล้วมันจะยังสะท้อนกลับลงมาได้ ถ้าเราใช้ความถี่ที่สูงกว่า 4F2 สัญญาณมันจะทะลุชั้น F ออกไปในอวกาศเลยครับ ไม่สะท้อนกลับมา อ๋อ โอเคค่ะ ต้องต่ำกว่าค่านี้เพื่อให้มันสะท้อนกลับมา ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเลือกความถี่ที่สูงพอที่จะทะลุผ่านชั้น D ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ต่ำกว่าชั้น F เพราะชั้น D เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการดูดกลืนสัญญาณวิทยุ HF โดยเฉพาะความถี่ต่ำๆ ถ้าความถี่ต่ำไป มันอาจจะถูกชั้น D ดูดกลืนไปหมดก่อนจะไปถึงชั้น F ด้วยซ้ำ อ๋อ ต้องหาจุดสมดุลคือต่ำกว่า 4F2 แต่ก็ต้องสูงพอจะผ่านชั้นดีไปได้ ถูกต้องครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ความถี่ที่เหมาะกับ NVIS จะอยู่ในช่วงประมาณ 3-10 เมกะเฮิรตซ์ครับ ซึ่งก็จะครอบคลุมย่านความถี่วิทยุสมัครเล่นที่เราใช้กันคือ 160 เมตร 80 เมตร และก็ 40 เมตร ค่ะ แล้วมีย่านไหนที่เหมาะเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นอีก มีข้อคูณทราบสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นไทยโดยเฉพาะเลยครับ คือในย่าน 80 เมตร กฎระเบียบของบ้านเราเนี่ยอนุญาตให้เราใช้ความถี่ได้แค่ช่วง 3.500 ถึง 3.60 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นเอง แค่100 กิโลเฮิรตซ์เองเหรอคะ ใช่ครับ ซึ่งถือว่าแคบกว่ามาตรฐานสากลพอสมควรเลย ข้อจำกัดนี้ทำให้ตัวเลือกในการหาความถี่ที่เหมาะสมที่สุดในการส่งหรือ FOT ซึ่งปกติเราจะคำนวณคร่าวๆว่าอยู่ที่ประมาณ 85% ของค่า FOF2 เนี่ยมันมีน้อยลงไปครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนที่ย่าน 80 เมตร มักจะเป็นย่านหลักสำหรับ NVIS ข้อจำกัดนี้อาจทำให้เกิดปัญหาช่องสัญญาณหนาแน่น หรือ QRM ได้ง่ายกว่าที่อื่นครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นข้อจำกัดเฉพาะของบ้านเราที่ต้องรู้ไว้เลย นอกเหนือจากเรื่องความถี่แล้ว ช่วงเวลาก็สำคัญมากใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าชั้นบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอด ใช่ครับ โดยเฉพาะชั้นดีที่ทำหน้าที่ดูดกลืนสัญญาณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยระหว่างกลางวันกับกลางคืน ต่างกันยังไงคะ ช่วงกลางวันครับชั้นดีจะหนาแน่นมาก เพราะมันได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เต็มที่เลยทำให้การดูดกลืนคลื่นวิทยุ HF โดยเฉพาะความถี่ต่ำๆเนี่ยรุนแรงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตร้อนอย่างบ้านเรา การดูดกลืนนี้จะยิ่งรุนแรงกว่าแถบอื่น
ผลก็คือ ผลก็คือย่าน 80 เมตร ที่ความถี่ประมาณ 3.5 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยแทบจะใช้ NVIS ไม่ได้เลยในช่วงกลางวัน สัญญาณมันถูกดูดไปหมด อ้าวแล้วกลางวันจะใช้อะไรล่ะคะ ตัวเลือกหลักที่ใช้งานได้ดีในตอนกลางวัน คือย่าน 40 เมตรครับ ที่ความถี่ประมาณ 7 เมกะเฮิรตซ์เพราะความถี่สูงกว่าทำให้มันทะลุชั้นดีไปได้ดีกว่า ไม่ถูกดูดกลืนมากเท่า 80 เมตร แล้วค่า FOF2 ในตอนกลางวันก็มักจะสูงพอที่จะสะท้อนคลื่นย่าน 40 เมตรกลับลงมาได้ครับ โอเคค่ะ สรุปว่ากลางวันเน้น 40 เมตร ใช่ครับ ทีนี้พอตกกลางคืนชั้นดีมันจะค่อยๆ สลายตัวไป เพราะไม่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์แล้ว การดูดกลืนสัญญาณก็จะลดลงไปมาก อ๋อ พอชั้นดีหายไป ใช่ครับ นั่นคือกลยุทธ์หลักๆเลย แต่ก็ไม่ใช่กฎตายตัวนะครับ ที่แนะนำคือเราควรจะพยายามติดตามข้อมูลค่า FOF2 ในพื้นที่ของเรา ซึ่งอาจจะหาข้อมูลอ้างอิงได้จากสถานีตรวจวัดไอโอโนสเฟียร์อย่างเช่นที่สถานีชุมพรของบ้านเรา เพื่อประเมินหาค่า FOT ที่เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา แล้วก็ปรับเปลี่ยนย่านความถี่ตามสถานการณ์จริงครับ เน้นใช้ 40 เมตรกลางวัน แล้วก็สลับไปใช้ 80 เมตรกลางคืน เพื่อให้การสื่อสารมันต่อเนื่องที่สุดเท่าที่จะทำได้ เคลียร์เลยค่ะ เรื่องความถี่กับเวลา ทีนี้มาดูอีกส่วนที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของสายอากาศสำหรับ NVIS ซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจสำคัญเลยใช่ไหมคะ ที่จะทำให้รับส่งได้ดี ถูกต้องครับ สายอากาศนี่สำคัญมากๆ หลักการพื้นฐานในการออกแบบสายอากาศ NVIS คือ เราต้องการสายอากาศที่เน้นแผ่พลังงานขึ้นไปบนฟ้าให้มากที่สุด คือให้มีมุมยิงหรือ radiation angle สูงๆ ตั้งแต่ 75 องศาขึ้นไป ซึ่งมันตรงกันข้ามเลยกับการทำสายอากาศสำหรับเล่น DX ที่เราอยากให้พลังงานมันพุ่งไปในมุมต่ำๆ ขนานกับพื้นโลกให้มากที่สุด แล้วเราจะทำยังไงให้พลังงานมันพุ่งขึ้นฟ้าเยอะๆล่ะคะ จุดนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากครับ และอาจจะขัดกับความรู้สึกของหลายๆ คนนิดหน่อย นั่นคือการใช้สายอากาศแบบแนวนอน horizontal antenna ครับ เช่นพวกไดโพล แต่ที่สำคัญคือเราติดตั้งมันในระดับความสูงต่ำๆ จากพื้นดิน เอ๊ะ ต่ำๆเหรอคะ ปกติเรามักจะคิดว่าสายอากาศยิ่งสูงยิ่งดีใช่ไหมคะ นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับสำหรับการสื่อสารแบบอื่นๆ เช่น DX หรือการสื่อสารระยะไกล การติดตั้งสายอากาศสูงๆ อาจจะช่วยให้พ้นสิ่งกีดขวาง แล้วก็รับสัญญาณรบกวนน้อยลง ค่ะ แต่สำหรับ NVIS การติดตั้งสายอากาศแนวนอน ที่ความสูงต่ำๆ อย่างเหมาะสมเนี่ย โดยทั่วไปแนะนำว่าไม่ควรเกินเศษ1/4ของความยาวคลื่น หรือ lambda 4 หรือ lambda 4 หรือบางทีต่ำกว่านั้น เช่น แค่ lambda 10 จากพื้น ก็ยังให้ผลดีนะครับ ทำไมล่ะคะ การติดตั้งต่ำๆมันช่วยยังไง เพราะว่าเมื่อเราติดตั้งสายอากาศแนวนอนไว้ใกล้พื้นดิน พลังงานคลื่นส่วนหนึ่งที่แผ่ออกมาตรงๆจากสายอากาศ จะไปรวมกับพลังงานคลื่นอีกส่วนหนึ่งที่สะท้อนขึ้นมาจากพื้นดิน ที่ความสูงที่เหมาะสม การรวมกันนี้มันจะเกิดการเสริมแรงกันพอดี หรือที่เรียกว่า constructive interference ในทิศทางมุมสูงๆนะครับ มันจะช่วยบีบให้พลังงานส่วนใหญ่ถูกบังคับให้พุ่งตรงขึ้นไปในแนวดิ่งอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือความสูงต่ำๆนี่มันช่วยให้คลื่นตรงกับคลื่นสะท้อนจากพื้น มาเสริมกันในมุมสูงพอดี ใช่เลยครับ ดังนั้นความสูงที่ถูกต้องสำหรับ NVIS จึงไม่ใช่ความสูงที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เป็นความสูงที่สัมพันธ์กับความยาวคลื่นที่เราใช้นั่นเองครับ ได้ครับ อย่างย่าน 80 เมตรที่ความยาวคลื่นประมาณ 80 เมตรใช่ไหมครับแลมด้า4ก็คือประมาณ 20 เมตร แต่จากประสบการณ์และการทดลอง เขาพบว่าความสูงติดตั้งที่แนะนำจริงๆ อยู่ราวๆ 8 ถึง 15 เมตรเหนือพื้นดิน ก็ให้ผลดีมากแล้วครับสำหรับ NVAI 8 ถึง 15 เมตรก็ไม่สูงมากพอทำได้อยู่ค่ะ ส่วนย่าน 40 เมตร ความยาวคลื่นประมาณ 40 เมตรแลมด้า4ก็คือ 10 เมตร แต่ความสูงที่แนะนำก็อาจจะต่ำลงมาอีก อยู่ที่ประมาณ 3-8 เมตรเท่านั้นเองครับ โห 3-8 เมตรนี่ถือว่าต่ำเลยนะคะ ติดตั้งภาคสนามน่าจะสะดวกขึ้นเยอะเลย ใช่ครับ ไม่ต้องใช้เสาสูงมาก ไม่ต้องปีนป่ายอะไรมากมายละ แล้วถ้าพูดถึงชนิดของสายอากาศนะคะ แบบไหนที่แนะนำเป็นพิเศษสำหรับ NVAI คะไดโพลหรือว่าแบบอื่นดี โดยทั่วไปแล้วนะครับ สายอากาศแบบสมดุลหรือ balance antenna เช่น center fed dipole คือไดโพลที่เราป้อนสัญญาณตรงกลาง หรือ doublet ซึ่งคล้ายๆกันมักจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ เหตุผลก็คือธรรมชาติของสายอากาศแบบสมดุล มันช่วยลดการแพร่กระจายและรับสัญญาณรบกวนหรือ RFI radio frequency interference ได้ดีกว่า
คือมันไม่ค่อยแผ่คลื่นรบกวนออกมาทางสายนำสัญญาณแล้วก็ไม่ค่อยรับสัญญาณรบกวนเข้ามาทางสายนำสัญญาณด้วย นอกจากนี้การจับคู่ impedance กับเครื่องส่งแล้วก็สายนำสัญญาณก็ทำได้ตรงไปตรงมาแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าสูญเสียน้อยกว่าครับ แล้วสายอากาศยอดนิยมอย่าง EnPhase Half Wave หรือ EFHW ที่เห็นเพื่อนๆใช้กันเยอะเพราะมันติดตั้งง่าย ป้อนไฟจุดเดียวใช้กับ NVIS ได้ไหมคะ EFHW ก็ใช้งานได้ครับ แล้วก็ยอมรับว่าความสะดวกในการติดตั้งด้วยจุดป้อนจุดเดียวเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยในการติดตั้งภาคสนาม แต่ถ้ามองในทางเทคนิคสำหรับ NVIS โดยเฉพาะอาจจะต้องพิจารณาเป็นลำดับรองลงมาจากพวกไดโพลหรือ doublets ครับ เพราะอะไรเหรอคะ เหตุผลหลักๆ คือมันเป็นสายอากาศแบบไม่สมดุลหรือ unbalanced โดยธรรมชาติ ซึ่งอาจจะไวต่อการรับสัญญาณรบกวนหรือ noise มากกว่า ทั้ง noise ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม และ noise ที่อาจจะเกิดบนสายนำสัญญาณเอง แล้วก็อาจจะสร้าง RFI ไปกลอุปกรณ์อื่นๆ ได้ง่ายกว่าด้วยครับ นอกจากนี้การจับคู่ impedance ของ EFHW ซึ่งมันสูงมากๆ เป็นหลักพันโอห์มเนี่ยมันต้องการอุปกรณ์แปลงหรือ matching unit เช่นพวกอันนุนที่มีคุณภาพดีจริงๆ ไม่งั้นจะมีการสูญเสียพลังงานในตัวแปลงค่อนข้างเยอะ เข้าใจค่ะ ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูงอย่างบ้านเรา ทั้ง QRM จากในเมือง หรือ QRN จากธรรมชาติ เช่น พายุฝนฟ้าคะนอง การเลือกใช้สายอากาศที่สมดุลอย่างไดโพลอาจจะช่วยให้เราได้อัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวน หรือ SNR ที่ดีกว่า ซึ่งสำคัญมากๆต่อคุณภาพการสื่อสาร โดยเฉพาะถ้าเราจะเล่นโหมดดิจิทัลครับ มีเคล็ดลับเพิ่มเติมไหมคะสำหรับการติดตั้งสายอากาศ NVIS มีครับ คือไม่จำเป็นต้องขึงสายอากาศให้เป็นเส้นตรงเป๊ะๆเสมอไปนะครับ หากพื้นที่เรามีจำกัด เราสามารถดัดโค้ง งอ หรือติดตั้งในรูปแบบตัว L คว่ำหรือ inverted L ก็ได้ ตราบใดที่ส่วนหลักของสายอากาศที่ทำหน้าที่แผ่กระจายคลื่น ยังคงอยู่ในแนวนอนเป็นส่วนใหญ่ และเรายังรักษาความสูงต่ำตามหลักการ NVIS ไว้ได้ มันก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่มากนัก เยี่ยมเลยค่ะ ได้ความรู้เรื่องสายอากาศ NVIS ไปเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเข้าใจหลักการ การเลือกความถี่ เวลา แล้วก็สายอากาศกันไปแล้ว ทีนี้มาดูความท้าทายที่อาจจะพิเศษหน่อยสำหรับการใช้งาน NVIS ในเขตร้อนอย่างประเทศไทยกันบ้างนะคะ มีอะไรที่เราต้องเจอเป็นพิเศษไหมคะ มีแน่นอนครับ ความท้าทายแรกที่ชัดเจนมากๆเลยคือเรื่องการดูดกลืนคลื่นในชั้นดี Delayer Absorption ในช่วงเวลากลางวัน อย่างที่คุยกันไปแล้ว ซึ่งในเขตร้อนแบบบ้านเราเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าพื้นที่ในลัติจูดที่สูงขึ้นไปพอสมควรเลย นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ตอกย้ำเลยครับว่าทำไมย่าน 40 เมกถึงเป็นตัวเลือกที่แทบจะเรียกว่าจำเป็นเลยสำหรับ NVIS กลางวันในบ้านเรา ค่ะ อันนี้เคลียร์เลย แล้วตอนกลางคืนเหรอคะที่ว่าชั้นดีมันหายไปแล้ว 80 เมตรน่าจะใช้ได้มีปัญหาอะไรอีกไหม มีครับ และถือเป็นความท้าทายที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่คิดจะใช้ NVIS กลางคืนในเขตร้อน นั่นคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Equatorial Spread F หรือ ESF ครับ ESF ชื่อแปลกๆนะคะ มันคืออะไรคะ ถ้าแปลตรงๆก็คือ การกระจายตัวหรือความไม่สม่ำเสมอของชั้น F ในเขตศูนย์สูตรครับ มันคือสภาวะที่พลาสมาในชั้น F เกิดความปั่นป่วน ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน มีลักษณะคล้ายๆฟองอากาศหรือ plasma bubbles ลอยขึ้นมาในชั้น F ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน บริเวณแถบเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลก ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในเขตอิทธิพลของมันเต็มๆเลยครับ บวกลบ 20 องศาจากศูนย์สูตรแม่เหล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง Equinox คือราวๆเดือนมีนาคม กันยายน และก็ช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูง หรือ Solar Maximum เนี่ย ESF จะเกิดบ่อยและรุนแรงเป็นพิเศษ ซึ่งข้อมูลจากสถานีตรวจวัดไออโนสเฟียร์ที่ชุมพรก็ยืนยันการเกิด ESF บ่อยครั้งและรุนแรงในพื้นที่ของเราครับ แล้วเจ้า ESF นี่มันส่งผลกระทบต่อสัญญาณ NVIS ของเราอย่างไรบ้างคะ ผลกระทบหลักๆ คือมันทำให้สัญญาณวิทยุ HF ที่สะท้อนกลับลงมาเกิดการแตกกระจาย หรือ scattering อย่างรุนแรงครับ แล้วก็ทำให้เกิดการ fading หรือที่เราเรียกกันว่า QSB ที่ทั้งลึกและรวดเร็วมากๆ สัญญาณอาจจะกำลังรับได้ดีอยู่ แล้วก็วูบหายไปเลยในเสี้ยววินาที แล้วก็อาจจะกลับมาใหม่
ซึ่งมันทำลายความต่อเนื่องและความน่าเชื่อถือของสัญญาณอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสื่อสารด้วยโหมดดิจิตอลที่ต้องการความเสถียรของช่วงสัญญาณมากกว่าการฟังเสียงพูด ปัญหานี้จะเจอได้บ่อยในย่าน 80 เมตรตอนกลางคืนครับ ฟังดูเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะสำหรับการสื่อสารที่ต้องการความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะ IMCOM แล้วเราพอจะมีวิธีรับมือกับ ESF บ้างไหมคะ ได้ดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโหมดที่มีกลไกการแก้ไขข้อผิดพลาดไปข้างหน้า หรือ FEC Forward Error Correction ที่แข็งแกร่งมากๆ เช่นระบบ WinLink ที่ใช้โปรโตคอล FARA HF หรือโหมดสนทนาอย่าง JS8 Call โหมดพวกเนี้ยมันพอจะกู้คืนข้อมูลที่เสียหายจากเฟดดิ้งได้ในระดับหนึ่งทำให้การสื่อสารยังพอไปต่อได้ อ๋อ ใช้โหมดดิจิตอลที่มันฉลาดหน่อยช่วยแก้ปัญหาได้บ้าง ใช่ครับ นอกจากนั้นยังมีเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก ที่มีการศึกษาและทดลองกันอยู่ คือ polarization diversity polarization diversity ครับ แนวคิดคือคลื่นวิทยุเมื่อมันเดินทางเข้าสู่ ionosphere เนี่ย มันจะแตกออกเป็นสองส่วนที่มี polarization ต่างกัน คือ ordinary wave กับ extraordinary wave ซึ่งสองส่วนนี้อาจจะถูกผลกระทบจาก ESF ไม่เท่ากันในแต่ละขณะเวลา ถ้าเราใช้สายอากาศ 2 ชุดที่รับ polarization ต่างกันได้ แล้วนำสัญญาณมารวมกันด้วยเทคนิคประมวลผลสัญญาณดิจิตอลแบบพิเศษ มันอาจจะช่วยลดผลกระทบจากเฟดดิ้งลงได้ และเพิ่มความน่าเชื่อถือของลิงก์ดิจิตอลได้อย่างมีนัยสำคัญ เปรียบเทียบง่ายๆก็คล้ายๆกับการที่เรามีหูสองข้าง ที่รับฟังเสียงจากมุมต่างกันเล็กน้อยทำให้เราจับใจความในที่มีเสียงรบกวนได้ดีขึ้นนะครับ มีงานวิจัยชี้ว่าเทคนิคนี้อาจช่วยเพิ่มอัตราส่วนพลังงานต่อบิตต่อความหนาแน่นสเปกตรัมสัญญาณรบกวน หรือ EBN 0 ได้ ซึ่งแปลง่ายๆก็คือทำให้การสื่อสารดิจิตอลมีความผิดพลาดน้อยลงนั่นเองครับ โห อันนี้แอดวานซ์เลยนะคะ แต่ก็น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าถึงจะมีความท้าทาย แต่ก็พอมีหนทางแก้ไขหรือบรรเทาปัญหาได้ ทีนี้ลองมองในภาพรวมทั้งหมด ประโยชน์และการนำ NVIS ไปใช้งานจริงๆ สำหรับเพื่อนๆ นักวิทยุสมัครเล่นไทย มีอะไรเด่นๆ ที่น่าสนใจบ้างคะ ครับประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดและน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของพวกเราหลายๆ คนเลยก็คือการนำไปใช้ในการสื่อสารเพื่อรองรับและฟื้นฟูในภาวะภัยพิบัติ disaster resilience communication คือในยามที่ระบบสื่อสารหลักอย่างโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตมันล่มหรือไม่สามารถใช้งานได้จากภัยพิบัติต่างๆ NVIS จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยุสมัครเล่นอย่างเราสามารถสร้างเครือข่ายสื่อสารระดับภูมิภาคขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเพื่อสนับสนุนการประสานงานการแจ้งข่าวสารหรือการขอความช่วยเหลือครับ มีข้อดีอื่นๆ ในทางปฏิบัติอีกไหมคะ มีแน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือติดตั้งง่ายภาคสนาม อย่างที่เราคุยกันเรื่องสายอากาศไปแล้ว ส่วนใหญ่เป็นสายอากาศลวดที่ไม่ต้องการความสูงมากนัก สามารถขึงระหว่างต้นไม้หรือใช้เสาเตี้ยๆที่เราพอจะหาได้ หรือเตรียมไปเองทำให้การตั้งสถานีภาคสนามทำได้รวดเร็วไม่ยุ่งยาก ค่ะ ข้อ 2 คือใช้กำลังส่งต่ำได้ จุดนี้สำคัญมากนะครับ NVIS ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังส่งสูงเลย มีการทดลองและใช้งานจริงกันเยอะแยะ พบว่ากำลังส่งเพียง 3-100 วัตต์ ก็เพียงพอที่จะสร้างลิงก์สื่อสารดิจิทัลที่เชื่อถือได้แล้ว นี่เป็นข้อดีอย่างยิ่งเลยสำหรับการปฏิบัติงานภาคสนาม ที่เราต้องอาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่ หรือแผงโซลาร์เซลล์ เพราะมันช่วยประหยัดพลังงานทำให้สถานีของเราทำงานได้นานขึ้นเยอะเลยครับ โห ใช้ไฟน้อยนี่ดีมากเลยค่ะสำหรับงานภาคสนาม และข้อสุดท้ายที่เป็นจุดแข็งที่สุดของ NVIS เลยก็คือ ความสามารถในการเอาชนะภูมิประเทศครับ มันสามารถสื่อสารข้ามภูเขา หรือติดต่อสื่อสารระหว่างหุบเขาได้ดีเยี่ยม ในพื้นที่ที่ระบบ VHF UHF ซึ่งต้องการแนวสายตา หรือต้องพึ่งรีพีเตอร์ไม่สามารถทำได้เลยถ้าไม่มีรีพีเตอร์ ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ NVIS ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือสื่อสาร HF ที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ แล้วก็เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและภารกิจของนักวิทยุสมัครเล่นไทยอย่างยิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะในงานด้านการสื่อสารฉุกเฉินหรือ MCOM ที่ต้องการความน่าเชื่อถือในสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานปกติอาจจะพึ่งพาไม่ได้แล้ว ถูกต้องที่สุดครับ มันเป็นเครื่องมือที่น่าศึกษาและฝึกฝนไว้มากๆ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการเจาะลึกเรื่อง NVIS กันแล้วนะคะวันนี้ขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันไปนะคะ NVIS ก็คือเทคนิคการใช้คลื่น HF เพื่อการสื่อสารในระยะใกล้ถึงปานกลาง ตั้งแต่0ถึงประมาณ480กิโลเมตรที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆโดยเฉพาะในภูมิประเทศที่มีอุปสรรคเยอะๆอย่างบ้านเรามันช่วยแก้ปัญหาเรื่อง skip zone หรือเขตอับสัญญาณแล้วก็ข้อจำกัดของระบบสื่อสารอื่นๆอย่าง LOS ground wave หรือแม้แต่ VHF UHF ที่ต้องพึ่งรีพีเตอร์ซึ่งอาจจะล่มได้ทำให้ NVIS เป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่ามากๆโดยเฉพาะสำหรับงาน MCOM ค่ะครับผมขอฝากข้อแนะนำสำคัญไว้อีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะนำ NVIS ไปใช้งานจริง อย่างแรกเลือกและติดตั้งสายอากาศให้ถูกต้องเน้นสายอากาศแนวนอนแบบสมดุลอย่าง Center Fed Dipole หรือ Doublet แล้วก็ติดตั้งที่ความสูงต่ำๆที่สัมพันธ์กับความยาวคลื่นที่เราใช้เช่น lambda 4 หรือน้อยกว่านั้นประมาณ 3-8 เมตรสำหรับย่าน 40 เมตร และ 8-15 เมตรสำหรับย่าน 80 เมตร ค่ะข้อ ข้อ 2 คือวางแผนเรื่องความถี่และเวลาให้เหมาะสม ใช้ 40 เมตรเป็นหลักในตอนกลางวัน และ 80 เมตร ช่วง 3.5 ถึง 3.6 เมกะเฮิรตซ์ในไทย ในตอนกลางคืน แล้วก็พยายามหมั่นตรวจสอบค่า FOF2 เพื่อเลือก FOT ที่ดีที่สุดในขณะนั้น ค่ะแล้วก็เรื่อง ESF ตอนกลางคืนใช่ครับ ข้อ 3 คือ เตรียมพร้อมรับมือกับ ESF โดยเฉพาะถ้าจะใช้งานย่าน 80 เมตรตอนกลางคืน ควรเลือกใช้โหมดดิจิตอลที่ทนทานต่อเฟดดิ้งและมี FEC ที่ดีอย่างที่ได้กล่าวไป และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการฝึกฝนสม่ำเสมอครับ การทดลองใช้งาน NVIS หน่อยบ่อยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ลองติดต่อสื่อสารข้ามอุปสรรคทางภูมิประเทศจริงๆในพื้นที่ของเรา ฝึกการติดตั้งสายอากาศภาคสนามให้คล่องแคล่วรวดเร็ว แล้วก็ลองทดลองใช้กำลังส่งต่ำๆดู เพื่อหาว่าแค่ไหนถึงจะพอเพียงและมีประสิทธิภาพที่สุดครับ การฝึกซ้อมนี่แหละครับที่จะทำให้เราพร้อมใช้งานมันจริงๆเมื่อถึงเวลาจำเป็นขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคำถามชวนขบคิดทิ้งท้ายไว้สำหรับทุกท่านนะคะในยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วมากๆมีทั้งดาวเทียมมีทั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงต่างๆนานาแต่ทักษะพื้นฐานในการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุที่ต้องอาศัยความเข้าใจในธรรมชาติของชั้นบรรยากาศอย่าง NVIS เนี่ยมันยังคงมีความสำคัญอยู่หรือไม่คะแล้วการที่เราหันกลับมาศึกษาฝึกฝนแล้วก็อาจจะร่วมกันสร้างเครือข่าย NVIS ที่พร้อมใช้งานกันตั้งแต่วันนี้มันจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อความปลอดภัยของชุมชนของเราในยามที่เราอาจต้องการมันมากที่สุดได้อย่างไรบ้างลองนำคำถามนี้ไปคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ